เดี๋ยวป้าลองแกะให้ดูนะคะว่าด้านในเป็นยังไงสวัสดีค่ะป๊อปเปิ้ลรีวิวมาแล้วนะคะวันนี้ป๊อปเปิ้ลมีเขาเรียกอะไรคะลิงเกาะนิ้วอะค่ะเป็นไข่เซอร์ไพรส์นะคะด้านในจะเป็นไข่เลยอะค่ะไข่เซอร์ไพรส์แล้วก็มีลิงเกาะนิ้วตามภาพเลยอะค่ะจะมีลิงเกาะนิ้วสีชมพูสีเขียวสีฟ้านะคะเนี่ยค่ะแล้วแต่ว่าเราจะได้ใบไหนนะคะข้างในก็จะเป็นเหมือนไข่เซอร์ไพรส์เลยอะค่ะเดี๋ยวป้าลองแกะให้ดูนะคะว่าด้านในเป็นยังไงเนี่ยค่ะด้านในก็จะเป็นเหมือนไข่เซอร์ไพรส์อย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะก็จะมี1 2 3 4 5 6 ชั้นด้วยกันแกะออกมาเป็น6ชั้นด้วยกันนะคะอันนี้ใบละ130 บาทนะคะราคาณตอนนี้ราคาจะขึ้นลงราคามันจะขึ้นหรือลงเรื่อยๆนะคะคลิปหน้าอาจจะราคาถูกกว่านี้ก็ได้คอยติดตามคลิปป้าเรื่อยๆนะคะจะมีสินค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยอันนี้ราคานี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ราคานี้เนี่ยมีหลายแบบหลายไข่เลยอย่าลืมกดติดตามป้าด้วยนะคะวันนี้ป้าไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ